วันนี้พบกับคอเคคูบูต้านักซิ่งตีนไวไปแล้วครับไปแล้ววันนี้ถ่ายทำกับความเสี่ยงครับมีผึ้งด้วยครับผมมีผึ้งโพรงด้วยครับเอากูแล้วเอากูแล้ว
จบคลิปครับ